อมผักชีและอันนี้ก็มีแป้งทอดกรอบแป้งเท้ายะม่อมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผสมปรุงรสดีรสหมูไป1 ช้อนชาจะเป็นน้ำปูนใส่แช่เย็นไว้แล้วแช่ตู้เย็นไว้จะมาผสมกับแป้งนะคะ นี้เราใช้น้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมูลงไปนิดหน่อยเพื่อเราจะทอดแป้งอันนี้ก็มีแป้งทอดกรอบแป้งเท้ายะม่อมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็มีผงฟูมีซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็รสดีนิดหน่อย
จะมีไข่เราชอบกรอบเราก็ทอดไปให้มันเหลืองกรอบเลยค่ะจะเติมน้ำมันไปเพื่อให้เขากรอบเสร็จแล้วค่ะหอยทอดกรอบกรอบค่ะเราก็โรยต้นหอมผักชีแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย
เสร็จแล้วค่ะหอยทอดกรอบๆกับน้ำจิ้ม